การออกแบบการวิจัยเชิงทดลองเบื้องต้นที่เรียกว่า pre-experimental design ที่มีชื่อเช่นนี้เนื่องจากเป็นการออกแบบการวิจัยเชิงทดลองขั้นพื้นฐานที่มีกลุ่มทดลองกลุ่มเดียวและไม่มีกลุ่มควบคุมซึ่งมีสัญลักษณ์ในการวิจัยเชิงทดลอง O มักหมายถึงการรวบรวมข้อมูลซึ่งย่อมาจากคำว่า observe ถ้ามีตัวห้อย1หรือ pre นั่นก็คือเป็นการรวบรวมข้อมูลก่อนการทดลองและถ้าเป็น O2 หรือ O post นั่นก็คือเป็นการรวบรวมหลังทดลองส่วน X จะหมายถึง treatment หรือตัวจักรกรรมในการวิจัยเชิงทดลองนั้นซึ่งแบบแผนการวิจัยเชิงทดลองเบื้องต้นเป็นการศึกษากับกลุ่มเดียวและไม่มีการสุ่มเหมาะสำหรับการแก้ปัญหาหรือพัฒนากลุ่มเฉพาะแต่ตัวอย่างที่ไม่มีการสุ่มตัวอย่างจึงเป็นการศึกษาทดลองเฉพาะกรณีผลที่ได้จึงไม่สามารถอ้างอิงไปยังประชากรได้นอกจากนี้การไม่มีกลุ่มควบคุมอาจทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่นได้ว่าผลที่เกิดขึ้นจากตัวแปรตามเป็นผลจากตัวจัดกระทำอย่างแท้จริงแบบแผนการวิจัยเชิงทดลองเบื้องต้นมี3แบบดังนี้คือแบบแรกเป็นแบบกลุ่มเดียววัดหลังทดลองหรือที่เรียกว่า one shot case study ตัวอย่างงานวิจัยในแบบนี้เช่นผู้วิจัยอาจคิดวิธีสอนขึ้นมา1วิธีเพื่อแก้ปัญหานักเรียนที่ยังบวกลบเลขคณิตไม่ได้แล้วทำการทดลองกับนักเรียนกลุ่มนี้จากนั้นทดสอบการบวกลบเลขคณิตหลังการทดลองเพื่อดูผลสำลิดที่เกิดขึ้นว่าเป็นไปตามเกณฑ์ที่ครูได้ตั้งเป้าหมายไว้หรือไม่ส่วนแบบที่2เป็นแบบกลุ่มเดียววัดก่อนและหลังทดลองหรือเรียกว่า one group pre-test post-test study ตัวอย่างงานของสุรุจิราบุญเลิศเป็นงานวิจัยที่มีวัตถุประสงค์เพื่อเปรียบเทียบผลสำลิดทางการเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ระหว่างก่อนเรียนกับหลังเรียนด้วยการจัดการเรียนรู้ด้วยบทเรียนปฏิบัติการทดลองเสมือนจริงเรื่องสารละลายกรดและเบสและศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อบทเรียนโดยกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยนี้คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1จำนวน40คนภาคเรียนที่1ปีการศึกษา2556ที่อยู่ในโรงเรียนและชั้นเรียนที่ครูสอนฉะนั้นงานวิจัยเรื่องนี้จึงเป็นการเลือกตัวอย่างแบบเจาะจงใช้แบบแผนการวิจัยเชิงทดลองแบบ one group pre-test post-test design โดยเครื่องมือในการวิจัยซึ่งเป็นตัวจัดกระทำก็คือบทเรียนปฏิบัติการทดลองเสมือนจริงเรื่องสารละลายกรดและเบสซึ่งพัฒนาโดยโปรแกรมเย็นกะทรายแล้ววัดตัวแปรตามด้วยแบบทดสอบวัดผลสำลิดทางการเรียนและแบบสอบถามความพึงพอใจต่อบทเรียนสถิติใช้การเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยก่อนและหลังการทดลองผลการวิจัยพบว่านักเรียนที่ได้รับการจัดการเรียนรู้ด้วยบทเรียนปฏิบัติการทดลองเสมือนจริงเรื่องสารละลายกรดและเบสมีผลสำลิดทางการเรียนสูงกว่าก่อนเรียนและนักเรียนมีความพึงพอใจมากต่อบทปฏิบัติการทดลองเสมือนจริงเรื่องสารละลายกรดและเบสแบบที่3เป็นแบบอนุกรมเวลาแบบกลุ่มเดียวหรือเรียกว่า one group time series ซึ่งเป็นแบบแผนการวิจัยเชิงทดลองที่พบบ่อยเหมือนกันเนื่องจากเป็นการวิจัยอนุกรมเวลาแบบกลุ่มเดียวเป็นการเลือกกลุ่มตัวอย่างมา1กลุ่มซึ่งมีการวัดซ้ำเป็นระยะทั้งก่อนที่จะให้ตัวแปรจัดกระทำแล้วทำการทดลองหลายครั้งโดยเว้นระยะเวลาที่เหมาะสมเพื่อให้เห็นการเปลี่ยนแปลงโดยธรรมชาติของตัวแปรทำการทดลองโดยมีการจัดกระทำจากนั้นจึงมีการวัดหลังการทดลองอาจจะเป็นการวัด3ครั้ง4ครั้งก็ขึ้นอยู่กับผู้วิจัยได้ออกแบบซึ่งเป็นการวัดซ้ำเป็นระยะหลังการให้ตัวแปรจัดกระทำโดยเว้นระยะเวลาที่เหมาะสมเหมือนก่อนทดลองจากนั้นทำการวิเคราะห์เปรียบเทียบผลการทดสอบหลังสุดก่อนการทดลองและผลการทดสอบครั้งแรกหลังการทดลองว่ามีความแตกต่างกันหรือไม่โดยสังเกตว่าแตกต่างกันเปลี่ยนแปลงไปจาก O1 ไปถึง O2 จาก O3 ไป O4 จาก O5 ไป O6 และจาก O6 ไป O7 จาก O7 ไป O8 หากพบว่ามีการเปลี่ยนแปลง
จาก O4 ไปมากกว่า O5 มากกว่าการเปลี่ยนแปลงระหว่างช่วงชั้นอื่นๆแสดงว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเกิดจากการจัดกระทำของตัวแปรทดลองนั้นข้อดีของแบบแผนนี้คือไม่ยุ่งยากใช้ในการศึกษากลุ่มตัวอย่างกลุ่มเดียวทำให้เห็นแนวโน้มพัฒนาการสามารถสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้โดยธรรมชาติของตัวแปรและการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากการจัดกระทำแต่มีจุดอ่อนคือการไม่มีกลุ่มเปรียบเทียบหรือกลุ่มควบคุมจะทำให้ไม่มั่นใจว่าผลจากการทดลองนั้นเกิดจากการจัดกระทำอย่างแท้จริงผลการทดสอบแต่ละครั้งอาจส่งผลต่อการทดสอบในครั้งต่อไปโดยกลุ่มตัวอย่างอาจจะรู้ตัวว่าถูกทดลองซึ่งอาจจะมีผลต่อผลของการวิจัยแล้วก็ใช้เวลาในการติดตามเนื่องจากเป็นการศึกษาระยะยาวแนวทางในการนำไปใช้เช่นหากผู้วิจัยต้องการปรับพฤติกรรมการมีสมาธิในการเรียนของนักเรียนที่มีปัญหาสมาธิสั้นจึงเลือกนักเรียนที่มีปัญหาสมาธิสั้นขึ้นมาจำนวนหนึ่งทำการสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนก่อนการทดลองเป็นระยะจากนั้นจึงใช้วิธีการเสริมแรงทั้งทางบวกทางลบที่ผู้วิจัยได้ออกแบบไว้เพื่อแก้ปัญหาแล้วจึงทำการสังเกตและวัดพฤติกรรมของนักเรียนเป็นระยะจากนั้นจึงเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในการวัดการเปรียบเทียบแต่ละครั้งเพื่อดูพัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงไปตามเวลาของนักเรียน